우리 제자들과 우리라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 แบ่งปัน 하겠습니다. หัวข้อด้วยเหล่าสาวกและพวกเราครับ 여러분들이 습관이 돼가지고 제자들과 무리라 그러는데 무리가 아니라 우리예요. 우리. โดยธรรมชาตินิสัยของเรานะครับเรามักจะมองเป็นสาวกกับฝูงชนแต่จริงๆไม่ใช่นะครับสาวกเหล่าสาวกและพวกเรานะครับ 자 우리가요. เรานะครับทุกท่าน 지금 이 시간이 설교를 예배 시간이고 지금 설교를 듣는 เว 시간이잖아요. ลานี้เป็นเวลานมัสการและเวลานี้เป็นเวลาที่เราฟังคำเทศนา 그럼 설교는 누가 뭐 여러 사람이 설교할 수 있지요. แล้วคนเทศนาก็อาจจะมีหลายคนครับที่เทศนา 일단 우리의 오후에 어린이 그 설교도 우리 전도사님들이 돌아가면서 แล้ว 하니까 ของนมัสการเด็กก็เหล่า AP ก็เป็นผู้นำเทศนาอยู่ 그것도 때로는 또 외부에서 오셔가지고 설교할 수도 หรื 있겠죠. อในบางครั้งก็อาจจะมีเสียงพิมานจากข้างนอกมาเทศนาก็ได้ 그럼 설교가 있고 설교하는 사람이 있잖아요. งั้น 설교가가. ก็จะมีคำเทศนาแล้วก็มีผู้เทศนา 그 설교가를 이 세상에서 누구랑 비유하면 되겠냐 싶으니까 딱 한 어울리는 사람 한 사람이 있어요. แล้วอาจารย์ก็มาลองคิดดูครับว่าผู้เทศนาเนี่ยมันสามารถเปรียบเทียบกับใครในโลกได้ แล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งครับ 남자들한테는 해당이 안 되는데 ผู้ชายไม่เกี่ยวนะครับเรื่องนี้ 여자들 중에 임산부. ในบรรดาผู้หญิงคือผู้หญิงตั้งครรภ์ครับ 여러분 우리가 교회 이렇게 보면요 각 부서들도 다 있고 ทุกท่านครับถ้าเราดูในคริสตจักรเนี่ยก็จะมีแผนกต่าง 뭐 찬양도 하고 율동도 하고 기도도 하고 다 ๆ 하잖아요. สรรเสริญมีเต้นมีอธิษฐานมีหลายอย่าง 근데 어디에 집중이 돼 있느냐? แต่ว่าจุดโฟกัสอยู่ที่ไหน 우리가 말씀에 설교에 집중이 돼 อยู่ที่ 있잖아요. คำเทศนาอยู่ที่พระวจนะถูกไหมครับ 그게 맞는 แล้ว 거예요. เนี่ยนะถูกแล้ว 그래서 여러분들이 혹시라도 왜 모든 걸 설교자 중심으로 설교 중심으로 하냐 할 수 있는데 여러분들 이해를 하셔야 돼요. บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าแล้วทำไมต้องมีศูนย์กลางอยู่ที่คำเทศนาแต่ขอให้เราทำความเข้าใจครับ 한 가정에 한 가문에 누군가가 아이를 가지면요. ทุกท่านครับถ้าในครอบครัวหนึ่งหรือสายตระกูลหนึ่งนะครับมีคนตั้งท้อง 그 임신을 하게 되면 그 임신한 사람 중심으로 돌아가야 돼요. สายตระกูลและครอบครัวนั้นจะหมุนโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ผู้หญิงคนนั้นที่ท้องครับ 그 평상시에는 뭐 막 시키다가도 임신해가지고 배가 이렇게 나오면 시키면 안 되잖아요. คือโดย 신부를. ปกติก็อาจจะใช้ลูกสะใภ้ว่าให้ไปทำมนุษย์อันนี้ แต่พอลูกสะใภ้ท้องเขาก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ 왜냐? เพราะว่าอะไร 임산부가 오직 아이에 집중할 수 있도록. เพราะว่าเพื่อให้คนที่เป็นแม่เนี่ยสามารถโฟกัสไปที่ลูกที่อยู่ในท้องได้ 그건 다 옆에서 막 도와주잖아요. แล้ว 다. คนรอบข้างก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่ 무거운 거 들면 평상시에 그냥 지나가다가도 아이고 ถ้าถือของหนักปุ๊บโดยถ้าไม่ได้ท้องอยู่ก็เดินผ่านไป แต่พอเห็นว่าท้องอยู่ปุ๊บช่วยถือ 우리 한국에도 보니까 지하철에 자리가 하나 딱 비어 แล้ว 있더라고요. รอบนี้ไปเกาหลีอาจารย์เห็นในรถไฟนะครับรถไฟใต้ดินเนี่ยมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่ง 근데 한국말로 써 있더라고요. แล้ว 임산부 ก็เขียน 딱. ไว้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับว่าที่นั่งของคนตั้งครรภ์ 그만큼 세상 사람들이 นั่นหมายความว่าคนในโลกนะครับ 그 사람을 중심으로 이해를 해주는 거야. เขาพยายามที่จะเข้าใจโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เขา 그래서 여러분 이건 단순한 설교가를 이해하는 게 อันนี้ไม่ 아니에요. ใช่เพียงแค่เพื่อให้เราเข้าใจผู้เทศนานะครับ 왜 임산부를 우리가 이렇게 배려를 ทำไม 합니까? เราถึงเอาใจใส่คนที่ตั้งท้องครับ 그 임산부를 통해서 생명이 태어나는 เพราะว่าโดยผ่าน 거잖아요. คนตั้งท้องนั้นจะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นในโลก 그 태어나는 생명을 전부 다 보고 และ 기뻐하잖아요. ผู้คนก็เห็นชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นก็ยินดีด้วย 모르는 아이들에도 어느 집에서 태어났다 그러면 아우 기뻐하잖아요. ถึงแม้ 좋아 ว่าจะเป็น 축하해 เด็กที่อยู่ 주잖아요. ห่างไกลตัวเราแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเพื่อนบ้านเรามีลูกคนใหม่เข้ามาแล้วก็เราก็ยินดีกับเขา 그래서 여러분들이 이해를 해주셔야 เพราะ 돼요. ฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจครับ 설교자를 위해서 여러분들 기도해 주셔야 되는 เราต้องอ 거니까. ธิษฐานเพื่อผู้เทศนาครับ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหม 한 주 한 주 새로운 말씀이 เพราะว่า 태어나잖아요. ในแต่ละสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์มีพระวจนะใหม่ๆเกิดขึ้น 그럼 여러분들 그 말씀 붙잡고 한 주간 그 생명과 함께 그 생명의 말씀으로 살아야 แล้วเรา 되잖아요. ยึดจากพระวจนะนั้นที่เป็นชีวิตและดำเนินชีวิตอีกทั้งหนึ่งสัปดาห์ 이건 누구 개인을 얘기하는 게 อันนี้อาจารย์ 아니라니까요. ไม่ได้กำลังจะพูดถึงใครบางคนเป็นการส่วนตัวนะครับ 우리를 위한 거예요. แต่ว่ามัน 우리를. เพื่อพวกเราทุกคน 거기에 설교가도 그 우리 중에 한 명일 แล้ว 뿐이에요. ผู้เทศนาก็เป็นหนึ่งคนในพวกเราเท่านั้นเอง 진짜 임산부 누구냐? คนที่เป็นผู้ที่ตั้งครรภ์จริงๆคือใคร 그리스도라니까요. 그리스도. 그 우리가 그 그리스도에 집중해야 되는 게 맞는 งั้นเรา 거지요. จุดโฟกัสไปที่พระคริสต์ถูกแล้ว
그래서 여러분이 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 여러분 우리 인간이요 ทุกท่านกับมนุษย์เรานะครับ 불완전한 증거가 있어요. มีหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์ 반대로 하나님은 และกลับกันครับ 완전해요. พระเจ้าทรงสมบูรณ์ 그게 하나님과 인간의 นั่น 차이거든요. คือความต่างระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าครับ 왜 인간은 불완전하고 하나님은 완전한가? ทำไมมนุษย์ไม่สมบูรณ์แต่ทำไมพระเจ้าต้องสมบูรณ์ 어떻게 알 수 있고 그 증거가 뭔가? แล้วเรารู้ได้ยังไงและหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไร 그게 여러분 약속이에요. ทุก 약속. ท่านครับหลักฐานในเรื่องนี้คือคำสัญญาครับ 인간은 약속을 못 지켜요. คำสัญญาของมนุษย์ไม่สามารถรักษาได้ครับ 다른 말로 하면 약속의 파기자야. หรือถ้าพูดอีกเป็นอีกคำหนึ่งคือเป็นผู้ทำลายสัญญาด้วยซ้ 여러분 인생을 살다 보면 약속 잘 지켜요? ำทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตของเรารักษาสัญญาได้ดีไหมครับ 약속을 잘 못 เรา 지키잖아요. มักจะสัญญาได้ไม่ดีรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ 다른 사람한테 한 약속, 자신한테 한 약속. สัญญาที่ทำไว้กับคนอื่น สัญญาที่ทำไว้กับตัวเอง 여러분 인생은 한마디로 얘기하면 약속이에요. ทุกท่านครับชีวิตถ้าเราพูดเป็นคำเดียวมันคือสัญญาครับ 근데 그 약속을 우리는 지키는 게 아니라 파괴하면서 แล้ว 산다니까요. เราดำเนินชีวิตไม่ใช่รักษาสัญญานะครับเราใช้ชีวิตทำลายสัญญา 파괴하고 싶어서 파괴하는 게 아니라 우리는 완전하지 못하기 때문에 약속을 파괴하면서 사는 ไม่ 거예요. ใช่ทำลายเพราะอยากจะทำลายแต่เพราะว่าเราไม่สมบูรณ์เราจึงใช้ชีวิตที่ทำลายสัญญา 근데 하나님은 약속을 แต่พระเจ้าครับ 한 약속은 반드시 지키는 สัญ 분이에요. ญาที่พระเจ้าทรงทำไว้พระเจ้าจะเป็นผู้รักษา 그 약속을 못 지키는 내가 살아가는 방법이 뭐냐? งั้นวิธีการที่เราที่ทำลายสัญญาจะมีชีวิตอยู่คืออะไร 약속을 완전히 지킬 수 있고 약속을 지키시는 하나님과 함께 해야 되는 คื 거예요. อการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับพระเจ้าผู้ทรงรักษาและรักษาสัญญานั้นอย่างแน่นอน 연약한 사람은 누구와 함께 있어야 되는 자기를 지켜줄 수 있는 보호자와 함께 คนที่ 해야지요. อ่อนแอต้องอยู่ร่วมกับใครครับต้องอยู่กับผู้ที่สามารถปกป้องเขาได้ 그러니까 인간에게 เพราะฉะนั้น 필요한 것이 뭐냐? สิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์คืออะไร 그게요. สิ่งนี้นะครับ 이 약속에 대한 믿음이 믿음. คือความเชื่อที่มีต่อคำสัญญาครับ 그러니까 우리는 약속을 못 เพ 지켜요. ราะฉะนั้นเรารักษาสัญญาเองไม่ได้ครับ 그 약속을 완전히 지킬 수 있는 하나님을 믿는 เราจึง 거예요. เชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสามารถรักษาสัญญานั้นได้แน่นอน 이게 다른 말로 하면 뭐예요? 순종이죠. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคืออะไรครับเชื่อฟังครับ 이게 우리한테 가장 필요한 게 뭐냐? 이거예요. สิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรามากที่สุด 여러분 이 땅은 ทุก 약속이라니까요. ท่านครับแผ่นดินนี้คือคำสัญญา 약속으로 모든 게 이루어져 ทุกสิ่ง 있어요. ทุกอย่างเชื่อมโยงโดยคำสัญญา 여러분이 어딘가 갈 때도 เวลาเราจะไปสักที่หนึ่งนะครับ 약속대로 가는 เรา 거예요. ไปตามสัญญา 우리의 시작과 끝이 다 약속 속에 เริ่ม 있다니까요. ต้นและจุดจบของเราทั้งหมดล้วนอยู่ในคำสัญญา 그래서 우리는 가급적이면 약속을 지켜야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราต้องรักษาสัญญาไว้ครับ 그게 힘이에요. 그게. นั่นแหละครับคือกำลัง 그러니까 우리가 온전하고 완전한 힘을 가지려면 어떻게 เพราะฉะ 되느냐? นั้นถ้าเราจะมีกำลังที่แน่นอนและไม่สั่นคลอนต้องทำยังไง 약속에 변함이 없으시고 ผู้ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง 약속을 지킬 수 있는 능력을 갖고 ผู้ 계시고 ที่มีฤทธานุภาพในการรักษาสัญญานั้น 약속대로 이 세상을 끌고 가시는 하나님과 우리가 함께 하는 และผู้ที่ 거예요. นำโลกใบนี้ไปสู่คำสัญญาของพระองค์เราต้องอยู่ร่วมกับพระเจ้าผู้นั้นครับ 그 하나님을 믿고 그 하나님 앞에 순종하면 เชื่อในพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้า 이 땅에서는 우리가 ในแผ่นดินโลกนี้ครับ 하나님은 아닌데 하나님 수준으로 사는 เรา 거라니까. จะไม่เชื่อพระเจ้าแต่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในระดับของพระเจ้า 오늘요 วันนี้ครับ 예수님께서 십자가와 부활의 말씀을 하시는 거예요. พระเยซูทรงตรัสพระวจนะแห่งการเขียนและการฟื้นคืนพระชนครับ 여러분 제자들의 입장에서 ทุ 보면요, กท่านครับถ้าเราดูในมุมของสาวกนะครับ 이 제자들이 예수님과 같이 เรา 다녔지만 สาวกเนี่ยเดินทางทำภารกิจร่วมกับพระเยซู 이 제자들의 입장에서 봐도 십자가와 부활은 이해가 안 되는 แต่ถ้าเราดู 거예요. ในมุมของสาวกนะครับไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนเนี่ยมันคือสิ่งที่เข้าใจไม่ได้ 한 번도 들은 적도 없고 한 번도 본 적도 없어요. ไม่เคยได้ยินแม้แต่ครั้งเดียวและไม่เคยเห็นด้วย 그 길을 따라서 한 번도 가본 적도 없어. แล้วเขาไม่เคยตามทางนั้นด้วย 왜냐? เพราะว่าอะไร 여러분 십자가요, เพราะว่าไม้กางเขนนะครับ 부활이요. และการฟื้นคืนพระชน 십자가는 전부 죄인이 죽는 거예요. 죄인만 죽는 ไม้กาง 거예요. เขนคือสถานที่ที่มีแค่คนบาปเท่านั้นที่ตาย 이 십자가의 죽음은 죄인을 위한 거지. และความตายของไม้กางเขนนั้นเพื่อคนบาป 왜 이 땅을 구원하러 오신 구원자가 แล้วพระผู้ไถ่ที่มาบนโลกใบนี้เพื่อไถ่มนุษย์ 왜 하나님이면서 하나님의 아들인 예수 그리스도가 왜 십자가에서 죽어야 돼요? ผู้ที่เป็นพระเจ้าและเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างพระเยซูคริสต์ทำไมต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 우린 결과를 아니까 เรา 그렇지. อะ
เข้าใจได้เพราะเรารู้ถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 제자들 입장에서 แต่ 보면은 ถ้าเราดูในมุมของสาวกนะครับ 십자가에서 죽으실 거라는 건 들어보지도 การที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนฟังก็ไม่เคยได้ยิน 눈으로 본 적도 และไม่เคยเห็นด้วย 그 길을 따라서 가본 적도 없는 แล้วก็ 거라니까요. ไม่เคยตามทางนั้นไปด้วย 십자가도 마찬가지, 부활도 ไม้กาง 마찬가지지요. เขนก็เช่นกันและการฟื้นคืนพระชนม์ก็เช่นเดียวกัน 죽었다가 잠시 살아난 사람은 있어요. คนที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตแป๊บหนึ่งมีนะครับ 그래놓고 다시 죽어서 그렇지. แต่ปัญหาคือแล้วก็ตายอีก 근데 여러분, 부활이 죽었다 다시 살아난 소생이랑 다른 게 뭐냐면, 소생은 죽었다가 살아났다 다시 죽는 거예요. ทุกท่านครับการที่กลับมามีชีวิตเนี่ยคือกลับมามีชีวิตตายไปแล้วกลับมามีชีวิตแล้วเดี๋ยวก็ตายใหม่ 근데 부활은 แต่การฟื้นคืนพระชนม์นะครับ 죽었다가 살아나서 영원히 사는 게 การที่ตาย 부활이라고요. แล้วเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็มีชีวิตจนถึงนิรันดร์ 그 우리가 이걸 한 번도 사실 체험 안 했는데 이걸 어떻게 우리가 믿냐 และ 말이에요. สิ่งเหล่านี้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราเชื่อได้ยังไงครับ 여러분이 이걸 매일 들을 수 있다는 거, การที่เราฟังเรื่องนี้ได้ทุกวัน 그래도 그 믿음 조그마나마 그 믿음 속으로 들어갈 수 있다는 이게 และการที่เรา 기적이지. สามารถจะเข้าไปอยู่ในความเชื่อในเรื่องนี้ได้นี่แหละปาฏิหาริย์ 이게 십자가와 นี่ 부활이라니까요. แหละครับคือไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนม์ 그러니까 한 번도 체험해보지 못한 것이 일어난 최초의 사건인 거예요. เพราะฉะนั้นมัน 이거는 จึงเป็นเหตุการณ์แรกและเหตุการณ์เดียวที่ไม่เคยเกิดขึ้นและจะไม่เกิดขึ้นอีก 죄인은 십자가에서 죽었지만 คนบาปมากมายตายบนไม้กางเขนครับ 의인을 넘어 한 번 죄와 관계가 없는 예수 그리스도가 죽은 건 최초의 แต่การ 사건이지요. ที่พระเยซูคริสต์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับความบาปมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนคือเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น 부활의 첫 และ 열매지요. พระองค์ทรงเป็นผลแรกของการฟื้นคืนพระชนม์ 이걸 세 번이나 말씀하신 거예요. และ 세 พระ 번. องค์ตรัสเรื่องนี้ถึง3ครั้ง 그 오늘 본문 말씀이 세 번째 하신 แล้วเนื้อหาพระว 말씀이에요. จนะในวันนี้คือครั้งที่3ที่พระองค์ทรงตรัสครับ 그럼 이 약속은 ถ้าเป็นแบบนั้นสัญญานี้ 어떤 약속이냐? เป็นสัญญาแบบไหน 이건 하나님과 그리스도와의 คือสัญญา 약속이에요. ระหว่างพระเจ้ากับพระคริสต์ครับ 누굴 대상으로? โด 우리 ยมีเป้าหมายอยู่ที่ใคร 믿는 자들을 대상으로 한 โดยมี 약속이에요. เป้าหมายอยู่ที่เราที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยแหละครับ 여러분이 여기서 결론을 내셔야 ท่าน 돼요. ครับเราต้องมีบทสรุปในเรื่องนี้ 십자가가 부활이 이해가 되셔야 되고 믿어지셔야 เราต้อง 되니까요. เข้าใจไหมเขียนและการฟื้นคืนพระชนม์และมากไปกว่านั้นเราต้องเชื่อได้ด้วย 왜냐? เพราะอะไร 제자들도 이해가 안 간 เพราะ 거예요, แม้กระทั่ง 이거는요. สาวกยังเข้าใจไม่ได้เลยครับ 이건 우리 수준으로 이해되는 수준이 เพราะ 아니라니까요. นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถเข้าใจได้ด้วยระดับของตัวเราเอง 그러니까 이건 진짜로 엄청난 수준인 거예요, 이 เพราะฉะนั้นจ 땅에서는. ริงๆแล้วไม่เห็นและการฟื้นคืนพระชนม์นั้นคือระดับที่ยิ่งใหญ่มากๆในแผ่นดินโลก 여기에 그 어머니와 아들이 등장을 해요. แล้วในนี้ก็มีมารดาและบุตรปรากฏตัวครับ 그 야고보와 요한이 나오는데 그 아버지는 세베대고 그 세베대의 부인이 야고보와 요한의 어머니가 나오는 거죠. และบุตรของเสเบดีและมารดาของพวกเขานะครับ 이 세베대 이 사람을 중심으로 한 그 부인과 그 두 아들이 나오는 얘기가 나오는 거야. ก็คือมีบุตรของเสเบดีเลยก็คือเป็นลูกชายของมารดาทั้งสอง 이 어머니가 나와서 예수님한테 แล้วคุณแม่ก็ออกมาครับมาพูดกับพระเยซู 이 앞으로 내가 십자가에서 죽을 것과 부활할 것을 말씀하시는 예수님 앞에 나와서 이 어머니가 예수님한테 요구하는 거야. ก็คือหลังจากที่พระเยซูพูดในเรื่องของไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนม์แล้วมารดาคนนี้ครับแม่คุณแม่คนนี้ได้เดินมาหาพระเยซูแล้วมาขอร้อง 주의 나라가 임하면 하나는 주의 우편에 하나는 주의 좌편에. ว่าเมื่อแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ขอให้คนหนึ่งอยู่เบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระองค์ 그러니까 십자가 부활의 의미를 못 깨달은 หมายความ 거예요. ว่าไม่ได้เข้าใจและไม่ได้ตระหนักในเรื่องราวของไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชน 이제 ม์ 십자가에서 그 고통과 그 멸시와 그 속에서 죽으셔야 되는데 พระองค์ต้องตายท่ามกลางการข่มเหงการดูถูก 근데 더 중요한 거는 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 이 어머니와 두 아들들이 우리 한국말로 하면 속절없는 건데, 그러니까 참 답답한 거지요. งั้นถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นคนที่น่าอึดอัดมากทั้งคนที่เป็นแม่แล้วก็ลูกอีก2 คน 그럼 이 2명을 뺀 나머지 10명은 그러면은 어땠냐? แล้วที่เหลืออีก10 คนล่ะเป็นยังไง 그 자리를 요구하는 그 두 아들과 어머니를 보고 분노했다니까요. อี 분노. ก10 คนโกรธครับ 그 한마디로 얘기하면 뭐예요? 이게 같은 수준이라는 거 ถ้าพูดใหม่ 아니에요. ก็คือระดับเดียวกัน
여러분들이 예수님이면 어떻겠어요? ถ้าเราเป็นพระเยซูเราจะรู้สึกยังไงครับ 내가 그 제자들을 위해서 앞으로 그 믿을 자들을 위해서 대신 십자가에서 죽는데 거기에 대해서 나를 높은 자리를 써달라는 거랑 똑같은 คือ 거잖아요. มันเป็นแบบนี้พระเยซูบอกว่าพระเยซูจะต้องสิ้นไปชมบนไม้กางเขนแล้วก็ตาย แต่เราสาวกกับคุณแม่ของสาวก2 คนก็มาบอกว่าขอนั่งตำแหน่งสูงหน่อยได้ไหม 크게 답답한 질문을 하니까 답답한 대답을 해주시는 거예요, งั้น 예수님이. เพราะพระเยซูได้คำถามที่อึดอัดใจพระองค์ก็เลยตอบกลับไปให้อึดอัดเหมือนกัน 너희들이 내 잔을 마실 수가 ว่าท่านทั้ง 있겠느냐? หลายสามารถดื่มถ้วยของเราได้หรือ 근데 성경 속에서 이 잔의 의미는 뭐냐? ทุกท่านครับความหมายของถ้วยในพระคัมภีร์คืออะไรรู้ไหมครับ 하나는 심판이고 하나는 อัน 축복이에요. หนึ่งคือการพิพากษาอีกอันหนึ่งคือพระพรครับ 똑같은 잔인데 เป็นถ้วยเดียวกัน 심판의 잔이 있고 축복의 잔이 있다니까요. แต่มีทั้งถ้วยที่เป็นการพิพากษาและเป็นถ้วยที่เป็นพระพร 근데 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ 예수님이 이 심판의 잔을 마시면 그걸 예수님이 나를 위해서 심판의 잔을 마신 것을 믿는 자한테는 복이 되는 거야. ถ้าพระเยซูทรงรับถ้วยที่เป็นการพิพากษาและผู้ที่เชื่อในความจริงนี้เขาจะได้รับพระพรครับ 그 이 말씀을 하신 이 이야기를 หมายความว่าเรื่องราวที่พระเยซูทรงตรัสในวันนี้ 중요한 건 뭐냐면 믿는 거예요, 믿는 คือ 거. เชื่อครับ 이 이야기를 이해하는 게 아니라 아 그렇구나라고 이해와 동시에 믿는 ไม่ใช่ 거예요. แค่เข้าใจแต่ในเวลาเดียวกันที่เข้าใจเราต้องเชื่อในเรื่องนี้ด้วย 예수님이 이 땅에 오신 건 한마디로 얘기해서 본으로 오신 거예요. 본 พระเยซูทรง 모범. เสด็จมาบนแผ่นดินนี้เพื่อที่จะเป็นแบบอย่าง 그래서 다시 한번 예수님은 말씀을 하시는 거예요. 깨닫게 하시는 พระ 거예요. เยซูก็เลยตัดเพื่อให้เหล่าสาวกได้ตระหนักอีกครั้งหนึ่งครับ 여러분 예수님이 하시는 말씀과 세상은 สิ่งที่ 반대잖아요. พระเยซูทรงตรัสกับสิ่งที่โลกเป็นมันคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน 심령이 가난한 자는 복이 있나니. ผู้ที่ยากจนนั้นเป็นสุข 여러분 영적으로 마음적으로 가난하고 싶어요? 뭔가 풍부하고 เรา 싶잖아요. อยากจะยากจนทั้งเนื้อหนังและจิตวิญญาณไหมครับไม่เราอยากจะมั่งคั่ง 여러분들은 좀 마음에 여유가 있고 마음이 넉넉해야 그게 부자라고 เรา 생각하잖아요. รู้สึกว่าคนที่มีเหลือเฟือคนที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยเขาคือคนที่ร่ำรวย 근데 예수님은 그 마음에 뭔가 갈급함이 있어야 예수님 앞에 나오고 하나님 앞에 나오니까 그게 복이라는 กลับ 거예요. บอกกับตรงข้ามกันครับว่าใจเขาต้องกระหายต้องมีความอยากได้ แล้วอยากจะมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้านั่นแหละคือเป็นสุข 그래서 구약에서도 보면 모세와 여호수아는 เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เดิมครับไม่ว่าโมเสสหรือโยชูวานะครับ 그다음에 신약의 제자들은 전부 한결같이 หรือเหล่าสาวกในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ 이 예수님 앞에 갈급함으로 나온 거라니까요. เขามาโดยพระเยซูครับ 여유 있을 때 하나님 앞에 나온 게 아니라 갈급할 때 하나님 앞에 나온 เขาไม่ได้ 거예요. มายืนต่อหน้าพระเยซูในตอนที่เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันฟูทุกอย่างมันเพียงพอแล้วไม่ครับเขาออกมายืนต่อหน้าพระเยซูในตอนที่เขากระหายครับ 그래서 예수님이 가르치고자 하는 제자들에게 가르치고자 하는 그 모델은 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูต้องการที่จะเป็นแบบอย่างและต้องการที่จะสอนเนี่ยคือเรื่องอะไร 네가 크고자 하면 섬김을 받는 게 아니라 섬겨야 된다는 บอก 거예요. แบบนี้ครับว่าถ้าท่านอยากจะเป็นใหญ่ท่านต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติผู้อื่น 근데 우리는 크고자 하는 거는 좋은데 섬기려고 안 하잖아요. 섬김을 받으려고 แต่ประเด็นคือ 그랬지. เราเนี่ยอยากจะเป็นคนใหญ่คนโตแต่เราไม่อยากปฏิบัติคนอื่น 그래서 우리가 이 세상과 예수님이 반대라는 사실을 알아야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับว่าโลกกับพระเยซูคือเรื่องตรงข้ามกัน 그걸 이해하기 위해서 우리가 지금 이 맹인 얘기가 나오거든요. และเพื่อที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับวันนี้จะมีเรื่องของคนตาบอดด้วย 맹인 두 사람이 มีคนตาบอด2 คน 예수 앞에 나오는 거예요. มา 예수님 หา 앞에. พระเยซูครับ 예수님 앞에 나와서 뭐라고 소리칩니까? แล้วตะโกนว่าอะไรครับ 정확히 예수님을 알았다니까요. 다윗의 자손 예수요. เขารู้จักพระเยซูชัดเจนครับผู้ทรงเป็นบุตรดาวิด 예수를 호칭할 때 다윗의 자손이라고 호칭하는 것은 그 언약을 이해했다는 การ 거예요. ที่เรียกพระเยซูว่าบุตรแห่งดาวิดเนี่ยหมายความว่าเข้าใจพันธสัญญาครับ 다윗의 자손. บุตรแห่งดาวิด 언약대로 오신 거죠. หมายความ 언약대로. ว่าเป็นผู้ที่มาตามพันธสัญญา 이 다윗의 자손 예수를 부르짖으니까 오히려 옆에 있던 무리들이 이 맹인을 แล้ว 꾸짖었다니까요. สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเรียกร้องให้
เรียกร้องพระเยซูว่าพระเยซูบุตรแห่งดาวิดฟุ้งชนกับตำหนิแล้วก็ต่อว่าพวกเขา 그랬더니 예수님께서 그 맹인들에게 직접 물어보신 거예요. แล้วพระเยซูก็เลยไปหาและถามกับคนตาบอดนั้นด้วยตัวพระองค์เอง 무엇을 원하느냐? ว่าต้องการอะไร 그러니까 맹인들은 당연히 눈뜨기를 원하나이다. งั้นคนที่ตาบอดเขาก็ตอบชัดเจนครับว่าอยากจะให้ตาของเขากลับมามองเห็น 여러분 그래서 맹인들이 눈뜨기를 원하나이다 해가지고 예수님이 눈 떠준 걸로만 끝났으면 แล้วถ้าเรื่องนี้มันจบลงที่ขอให้ในตาของข้าพระองค์ทั้งสองหายบอดและก็หายบอดจริงๆ และจบไป 그 맹인들은 예수를 만난 게 นั่นหมาย 아니에요. ความว่าคนตาบอดเหล่านั้นไม่ได้เจอพระเยซูจริงๆครับ 진짜 예수를 만난 증거는 แต่หลัก 뭐냐? ฐานที่ผมบอกว่าเขาได้พบกับพระเยซูจริง ๆ คืออะไรรู้ไหมครับ 눈을 뜨고 났을 때 หลังจากที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา 자기를 눈을 뜨게 하신 그 예수님을 알고 예수님을 따라가는 게 예수님을 만난 เขา 거예요. รู้จักพระเยซูและเขาติดตามพระเยซูไปนั่นแหละคือการที่เขาได้พบกับพระเยซูจริง 베드로가 성전 미문에 앉아 있는 그 앉은 맹에게 내게 근거는 없지만 내가 가진 건 내게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸으라. ๆ เหมือนกับที่เปโตรพูดกับคนง่อยที่อยู่หน้าประตูงามว่าเงินและทองเราไม่มีสิ่งที่เรามีเราให้แก่ท่านจนลุกขึ้นยืนในพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต 그때 그 앉은 맹에 일어나서 และหลังจากนั้นคนง่อยนั้นได้ลุกขึ้นมา 집으로 갔으면 แล้วถ้าลุกขึ้นไปแล้วก็กลับไปที่บ้าน 그 사람은 기적은 일어났을지 모르지만 예수를 만난 건 แส 아니에요. ดงว่าเขาได้พบกับปาฏิหาริย์แต่เขาไม่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ 예수를 만난 증거가 뭐냐? และ 일어나서 บอกว่าเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์คืออะไร 찬미하며 성전 안으로 뛰어들어갔다 คือ 그랬더니 เขาลุกขึ้นมาและเต้นโลดสรรเสริญเข้าไปในพระวิหาร 여러분 우리가 예수를 떠나면 아무리 훌륭해도 우리는 불완전한 ทุกท่าน 존재라니까요. ครับถ้าเราออกห่างจากพระเยซูนะครับหรือไม่เกี่ยวข้องกับพระเยซู ไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน เราก็เป็นตัวตนที่ไม่สมบูรณ์ 근데 우리가 불완전해도 แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์ 예수님의 그 완전 속에 함께하면 ถ้าเราอยู่ในความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ 그 하나님을 필요로 하면 และจำเป็นในพระเจ้า 그래서 믿고 순종하면 และเชื่อฟังพระองค์ 우리는 온전한 삶을 사는 เรา 거예요. จะกลายเป็นผู้ที่บริบูรณ์ครับ 그래서 여러분 ทุกท่านครับ 결론적으로 다시 한번 요약을 ใน 하면요. บทสรุปนะครับ 예수님께서 불쌍히 여기셨다 พ 그랬어요. ระองค์ทรงสงสารพวกเขาครับ 여러분 불쌍히 여기신 이게 또 의미를 아셔야 เรา 돼요. ต้องเข้าใจคำว่าสงสารที่พระเยซูพูดนะครับ 예수님이 십자가 지시겠다는데 이 세베대의 아내와 그 두 아들을 세베대 아내가 두 아들을 데리고 와서 예수님께 자리를 요구했잖아요. เหมือนกับที่คุณแม่ที่เป็นภรรยาของเสเบดีพาลูกสองคนมายืนต่อหน้าพระเยซูแล้วก็ถาม 그러니까 예수님의 그 뜻을 알지 못하는 그걸 보고 불쌍히 여기신 แล้ 거예요. วพระองค์ทรงสงสารที่เขายังคงไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ตรัสครับ 근데 중요한 것은 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ 그 어머니나 두 아들들이 예수님 앞에 나와서 요구를 했는데 그 요구가 안 이루어졌잖아요. คือการที่คนเป็นแม่และลูกทั้งสองมาขอพระเยซูแต่พระเยซูไม่รับ 자기 뜻대로 안 แล้ว 됐잖아요. ไม่เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ 그럼 대부분의 사람들은 돌아간단 말이에요. งั้นคนส่วนใหญ่ถ้ามันไม่เกิดขึ้น เขาก็จะกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง 자기 원래 있었던 자리로 เขาจะกลับไปในที่ของตัวเอง 세상에 있었던 사람 세상으로 돌아가는 คนที่อยู่ใน 거지요. โลกเขาก็จะหันกลับไปสู่โลก 근데 자기 뜻대로 되지 않았음에도 불구하고 แต่กลับกันครับถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ 자기 원래 있었던 그 자리로 돌아가지 않은 그게 은혜라고요. การที่ไม่กลับไปในที่ที่ตัวเองอยู่นั่นแหละพระคุณแล้ว 여러분들이 문제 사건 생기고 내 생각대로 안 이루어져도 เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาถึงจะมีเหตุการณ์ต่างๆ ถึงจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ 그래도 교회로 다시 돌아오는 이게 은혜라는 ถึงจะเป็นแบบ 거예요. นั้นเรายังกลับมาที่คริสตจักรได้นั่นแหละพระคุณแล้ว 그 은혜가 어디서부터 시작된 แล้ 거냐? วพระคุณนั้นเริ่มต้นจากอะไร 예수님은 긍휼히 여겨주신 거고 คือการที่พระเยซูทรงสงสารเรา 그 감사하게도 이 사람들이 그 긍휼 속에 있었던 และ 거예요. เป็นผู้คนที่อยู่ในพระเมตตาของพระเจ้า 그다음에 불쌍히 여긴 건 누굴 여기냐? 그 육신적인 맹인들을 불쌍히 여긴 แล้ว 거지요. พระองค์ทรงสงสารใครอีกสงสารเราผู้ที่เป็นคนตาบอดทั้งสองครับ 여러분 맹인들 불쌍한 ท่าน 거지요. ครับคนตาบอดน่าสงสารนะครับ 근데 그 맹인들이 뭘 알아야 될 것이 แต่ 뭐냐? สิ่งที่คนตาบอดต้องรู้คืออะไร 이건 부모의 죄도 아니고 내 자신의 죄도 아니고 그 안에 하나님의 뜻이 있다는 사실을 믿어야 되는 คือการ 거지요. ที่ไม่ใช่ปัญหาของพ่อแม่เราไม่ใช่ปัญหาของตัวเราเอง แต่ในนั้นมีน้ำพระทัยของพระเจ้าซ่อนอยู่ 그래서 육신적인 맹인들을 불쌍히 여기고 เพราะฉะนั้นพระองค์จึง
สงสารเหล่าผู้ที่เป็นคนตาบอดฝ่ายเนื้อหนังนะครับ 진짜 불쌍한 자들이 누구냐? แล้วคนที่น่าสงสารจริงๆคือใครรู้ไหมครับ 예수님의 뜻과 거리가 멀어지는 사람들이 คน 불쌍해지는 거예요. ที่ห่างไกลจากพระประสงค์ของพระเยซูครับ 다시 말하면 십자가 부활과 관계없는 자들이 가장 불쌍한 พูด 거예요. ใหม่ก็คือคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนนั่นแหละคือคนที่น่าสงสารที่สุด 세상적으로는 부러울 것이 없이 다 가졌는데 ในโลกเขามีทุกอย่าง 그 사람이 이 십자가와 부활과 관계가 없다. แต่ถ้าเขากลับไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยกับไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชน 예수님은 가장 그 사람들을 불쌍히 여기는 พระ 거예요. เยซูทรงสารคนเหล่านี้ที่สุดครับ 그렇다면 แล้วถ้าเป็นแบบนั้น 우리가 예수님의 뜻을 안 되는 건 뭐예요? การที่เราบอกว่าเรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระเยซู 우리도 마찬가지로 แม้ว่าเราก็เช่นเดียวกัน 나보다 훨씬 더 잘났고 능력 있고 뛰어난데 เขาเหล่านั้นโอเคความสามารถเยอะอำนาจเยอะเงินทองเยอะกว่าเรา 십자가와 부활을 알지 못하면 그들이 불쌍히 여겨져야지요. แต่เขากลับไม่มีความเกี่ยวข้องกับไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนเราก็ต้องสงสารเขาเหมือนกัน 근데 중요한 것은 สิ่ง 뭐냐면요. ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ 그 불쌍히 여김을 받아야 되는 그 상황이 가야 우리는 십자가 부활이 진짜 이해가 เรา 되어진다니까요. ต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ เราถึงจะเห็นว่าคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนั้นน่าสงสาร 진짜 내가 죄인일 수밖에 없고 내가 죄인임을 고백할 때 십자가 부활이 믿어지는 เรา 거예요. จะเชื่อในไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนได้จริงๆ ก็ต่อเมื่อเรายอมรับจริงๆ ว่าเราเป็นคนบาป 그러니까 이 맹인들을 치유할 때 어떻게 แล้ 하셨어요? วในตอนที่พระองค์ทรงรักษาพระองค์ทรงรักษาอย่างไร 눈을 만지신다 พ 했습니다. ระองค์ทรงสัมผัสดวงตาของพวกเขา 예수님이 눈을 만지시면 치유가 되는 거죠. 보게 되는 การ 거지요. เยียวยาจึงเกิดขึ้นเขาจึงได้มองเห็น 그 얘기는 뭐냐면요. หมายความว่าอะไร 우리가 세상을 볼 때 내 관점으로 보는 게 아니라 예수님의 관점으로 봐야 เว 된다는 ลาที่ 거예요. เรามองโลกใบนี้เราต้องไม่มองด้วยมุมมองของเราแต่เราต้องมองในมุมมองของพระเยซูครับ 그래서 예수님의 관점에서 영적으로 육적으로 우리가 다 같이 볼 수 있는 그게 진짜 치유받는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นการที่ได้รับการเยียวยานั้นจริงๆ คือการที่เรามองเห็นโลกใบนี้ด้วยสายตาของพระเยซูที่มองเห็นทั้งฝ่ายวิญญาณและเนื้อหนังในเวลาเดียวกัน 그래서 마지막에 그 결과는 뭐죠? และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ 예수를 따르니라. พวกเขาก็ติดตามพระเยซูไป 여러분 진짜 예수를 믿는다는 건 ท่านครับการที่เชื่อในพระเยซูนะครับ 우리가 예수를 따라가는 คือ 거예요. การตามพระเยซูครับ 근데 예수를 따라가다가 우리는 실수할 수 있죠. และในระหว่างทางที่เราตามพระเยซูไปเราก็ผิดพลาดได้ 잘못할 수 있죠. ทำผิดได้ 그래서 실수하고 잘못했다가도 다시 예수께로 돌아가서 예수를 따라가는 거 그걸 우리는 해결하고 얘기하는 แล้ 거예요. วการที่เราไปในทางอื่นผิดพลาดล้มเหลวแต่เรายังคงหันกลับมาในทางของพระเยซู เราเรียกสิ่งนี้แหละว่าการกลับใจ 그러니까 여러분 정확하게 เพ 얘기하면요. ราะฉะนั้นถ้าพูดให้ชัดเจนนะครับ 회개는 예수 믿는 자들만 할 수 있는 게 การก 회개예요. ลับใจมีเพียงแค่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเท่านั้นที่ทำได้ 불신자들은 회개할 자격도 없어요. ผู้ไม่เชื่อไม่มีแม้กระทั่งคุณสมบัติในการกลับใจนะครับ 불신자들이 잘못해놓고 예수께로 돌아가면 그게 회개예요? การที่ผู้ไม่เชื่อทำผิดและกลับมาหาพระเยซูเรียกว่ากลับใจไหม 불신자들이 잘못 죄를 져놓고 예수님께로 돌아간다? การที่ผู้ไม่เชื่อทำบาปแล้วก็หันกลับมาหาพระเยซู 그거는요 잘못된 거예요. ผิดนะครับ 그 사람은 먼저 거듭나기부터 해야 되는 ก่ 거예요. อนอื่นเขาต้องบังเกิดใหม่ก่อน 여러분 태국 사람이 한국 갔다가 태국에 돌아올 때 그냥 돌아오면 돼요. ทุกท่านครับเวลาคนไทยไปเที่ยวเกาหลีแล้วกลับมาประเทศไทยก็ 자 ไม่กลับมา 자기네 나라니까 เพราะมันเป็นประเทศบ้านเกิดเขา 저 사람 그냥 들어가네 하고 한국 사람이 내가 그냥 들어간다? 난 잡혀요. แล้วลองคิดดูว่าถ้าอาจารย์เห็นว่าคนไทยเขาเข้าทางนี้แล้วอาจารย์ก็เดินตามเข้าไปด้วยโดนจับทันที 나는 들어가기 전에 먼저 비자 เพราะ 주세요. ว่าก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาเนี่ยต้องขอวีซ่าก่อน 아무리 경록이가 나를 좋아한다 그래도 내가 한국 갈 때 그냥 얘 아니구나 한국 사람이네. 주희가. สมมติว่าAP จุ้ย 나 목사님 따라갈게요 하고서 한국에 따라 같이 들어온다 안 ว่า 된다니까. อาจารย์เดี๋ยวหนูตามอาจารย์ไปด้วย แล้วก็ตามไปไม่ขอวีซ่าไม่ได้นะครับ 똑같은 죄를 졌어요 신자랑 불신자랑. นั่นหมายมันเหมือนกันผู้เชื่อกับผู้ไม่เชื่อทำบาปเหมือนกัน 신자는 แต่ผู้เชื่อ 회개하는 거예요 회개. เขากลับใจกลับไปหาพระเยซู 가던 길을 돌아가다가 잘못했구나 하고 발을 돌려서 가는 거고 ทางนี้มันไม่ถูกต้องหันกลับมาหาพระเยซู 불신자는 สำหรับผู้ไม่เชื่อ 아직 그 수준이 아니라니까요. มันยังไม่ถึงระดับนั้นครับ 먼저 예수를 믿어 거듭나야 되는 ต้องเชื่อ 거예요. ในพระเยซูและบังเกิดใหม่ก่อน 수준과 단계가 คือ 다르다니까는요. ระดับและ
ระดับมันไม่เหมือนกัน 그래서 그런 관점에서 우리가 무엇을 따르냐가 중요한 เพราะฉะนั้นใน 거예요. มุมนี้ครับเราตามอะไรสำคัญมาก 누구를 따라가느냐가 เรา 다르다니까요. ตามใครสำคัญมากครับ 나보다 더 중요한 게 누구냐? 내가 누구를 따라가느냐예요. สำคัญยิ่งกว่าตัวเรานะครับคือเราตามใคร 나보다 훌륭한데 ยิ่งใหญ่กว่าเรามาก 인격도 실력도 다 ไม่ 뛰어난데 ว่าจะเป็นบุคลิกภาพหรือความสามารถเก่งกว่าเราหมด 그 사람이 아주 유명한 절의 주지승을 따라갔다. แต่ว่าเขาคนนั้นกลับตามเจ้าอาวาส 아 부족한데 แต่ว่าขาดส่วนทุกอย่าง 예수를 믿는 목사를 따라갔다. แต่ตาม 다르잖아요. ศิษย์พิบาลที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆ มันแตกต่าง 그건 여러분들이 진짜 여러분들이 전도 현장에서 체험해 보면 สิ่ง 맞다니까요. นี้ถ้าเรามีประสบการณ์ในทุ่งนาในการประกาศนะครับ เราจะเข้าใจ 내가 중요하지만 ใช่เราสำคัญครับ 나보다 더 중요한 게 뭐냐? แต่คนที่สำคัญมากกว่าเราคือใครรู้ไหมครับ 내가 믿는 믿음의 대상이 중요한 คนที่เป็น 거예요. เป้าหมายความเชื่อของเราครับสำคัญกว่า 그거에 따라서 반드시 결과는 나오게 돼 เพราะผล 있다니까요. ลัพธ์มันขึ้นอยู่กับผู้ที่เราเชื่อครับ 그래서 여러분 열매와 결과는요 반드시 나오게 됐어요. 내가 누구를 따라가느냐, 무엇을 따라가느냐에 เพราะ 따라서 ฉะนั้นผลและผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราตามใครและเราเชื่อใคร 그게 하나님의 약속 속에 เพราะ 있다니까요. สิ่งนั้นมันอยู่ในคำสัญญาของพระเจ้า 그래서 우리가 결론은 뭐죠? เพราะฉะนั้นบทสรุปคืออะไรครับ 이 사실 속에서 보면 ถ้าเราดูในความจริงในเรื่องเราเหล่านี้นะครับ 제자들과 우리 중에 누가 더 믿어야 됩니까? ระหว่างเราสาวกกับเราใครต้องเชื่อมากกว่ากัน 제자들은요 สาวกนะครับ 예수님이 십자가에 달리시고 부활하시기 전에 한 번도 십자가와 부활을 본 적이 없어요. ก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับสาวกไม่เคยเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว 들은 적도 없어요. ไม่เคยได้ยินด้วย 근데 우리는 แต่เรา 본 적은 없지만 들었잖아요. ไม่เคยเห็นแต่เราได้ยิน 직접 보지는 않았지만 성경을 통해서 เรา 보았잖아요. ไม่ได้เห็นโดยตรงแต่เราเห็นโดยผ่านพระคัมภีร์ 우리는 결과까지도 알고 และ 있잖아요. เรารู้แม้กระทั่งผลลัพธ์ 베드로가 십자가에서 죽고 제자들이 전부 다 순교당한 거 우린 다 알고 เรา 있잖아요. รู้ทุกคนเลยครับแม้กระทั่งสาวกว่าตายยังไงมรณะสักขียังไงเปโตรถึงคนแม่เขียนกับหัว 근데 예수님 또 거기 그 말씀까지 하셨잖아요. 보지 않고 믿는 자들이 진짜 큰 믿음이라고. แล้วใน 그게 복이라고. แล้วพระเยซูก็ยังพูดกับว่าผู้ที่เชื่อโดยที่ไม่เห็นได้นั่นแหละคือพระพร 그러니까 นั่นเป็นพร 여러분 정확하게 우리 환경 능력 그거 별로 소중한 게 ทุ 아니라니까요. กท่านครับถ้าพูดตรงๆนะครับสภาพแวดล้อมภูมิหลังจริงๆแทบไม่สำคัญเลยครับ 진짜는 이 사실을 믿는 거예요. เพราะความเป็นจริงคือเราเชื่อเรื่องนี้ไหม 왜 여러분 관계 없는 것 같은 이걸 다 연결을 시켜놨을까요? 성경은 ทำไมพระคัมภีร์ถึงเอาสิ่งที่ดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกันมาไว้ในบทเดียวกัน 왜 이 제자들이 하는 걸 두고서 이 맹인 치유하는 거랑 연결을 แล้ว 시켰을까요? ทำไมถึงเอาสิ่งที่พระเยซูตอบกับสาวกเนี่ยมาเชื่อมกับการรักษาคนตาบอด 제자들이 영적으로는 맹인이라는 ห 거예요. มายความว่าสาวกเป็นคนตาบอดฝ่ายวิญญาณ 그래서 진짜 육신적인 맹인을 치유하면서 동시에 예수님이 깨닫게 제자들을 통해서 원하시는 게 뭐냐? 제자들로 하여금 깨닫게 하시는 และ 거예요. สิ่งที่พระเยซูทรงต้องการโดยผ่านการรักษาคนตาบอดทางเนื้อหนังคือให้เหล่าสาวกได้ตระหนักครับ 여러분 맹인이 눈이 없는 게 ทุกท่าน 아니잖아요. ครับคนตาบอดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีดวงตานะครับ 눈은 있는데 안 보이는 เขามีดวง 거잖아요. ตาแต่เขามองไม่เห็น 우리가 영적인 존재잖아요. งั้นเราเป็นตัวตนฝ่ายวิญญาณ 또 영적인 눈이 안 띄어진 แต่ว่า 거잖아요. ตาฝ่ายวิญญาณมันไม่เปิด 믿음이 뭐예요? ความเชื่อคืออะไรครับ 영적인 사실을 믿는 การ 거예요. เชื่อในความจริงฝ่ายวิญญาณ 눈에 보이는 건 굳이 믿지 않아도 สิ่งที่ 돼요. ตามองเห็นไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับ 이게 분필이라는 걸 믿을 필요가 없잖아요. สิ่งที่อาจารย์ถืออยู่เป็นช็อคไม่ต้องเชื่อ เพราะมันคือช็อค 여러분 전에도 เหมือนกับ 얘기했잖아요. ที่พูดไปก่อนหน้านี้ 종교는 믿어서 되는 게 ศา 아니라니까요. สนาไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อครับ 보고 듣고 읽어서 이해하는 แค่ 거예요. มองแค่ฟังและเข้าใจจบ 그래서 반복하면 지루해요. แล้วมันจึงเป็นเหตุผลที่ถ้าทำซ้ำๆมันจะน่าเบื่อครับ 근데 성경의 말씀을 들으면서 우리가 믿는 เพ 거예요. ราะว่าจะได้คำของพระเจ้าในพระคัมภีร์เรายิ่งฟังเราต้องเชื่อครับ 근데 오늘 얘기하는 거랑 내일 얘기하는 거랑 또 같은 내용인데 달라요. แต่ว่าสิ่งที่เราพูดวันนี้กับสิ่งที่เราพูดพรุ่งนี้
มันคือเนื้อหาเดียวกันแต่มันแตกต่างกัน 그래서 그 임신한 처음으로 돌아가서 임신한 여자가 งั้นกลับมาที่ตอนบทนั้นที่ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ 아이를 갖고 있는 10개월 동안에 얼마나 그게 사연이 많겠어요. ตลอด10 เดือนที่เขาอุ้มท้องอยู่อุ้มเด็กคนนี้อยู่ มันจะมีเหตุการณ์มากมายขนาดไหนครับ 그 사연 속에서 아이를 낳는 แล้ว 거잖아요. ในเหตุการณ์ต่างๆนั้นเขาก็ได้คลอดลูก 그 여러 사연이 และ 있듯이 ก็เหมือนกันครับเหมือนกับที่มีเหตุการณ์ต่างๆที่เขาต้องเผชิญ 또 결국은 뭐예요? 생명에 대한 แต่ท้าย 거잖아요. ที่สุดแล้วมันก็เพื่อชีวิต 마찬가지로 성경에도 여러 가지 얘기가 เช่น 있지만 เดียวกันครับพระคัมภีร์ก็มีเรื่องราวต่างๆนานามากมาย 이 이야기의 목적은 뭐냐? 생명이 แต่ 생명. เป้าหมายของเรื่องราวเหล่านี้ก็เพื่อชีวิต 생명을 얻고자 하는 거예요. 생명을 เพื่อ 얻고자. ให้มีชีวิต 근데 새로운 생명이 태어나면 기쁜 และ 거지요. การที่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมันคือเรื่องที่น่ายินดี 그래서 여러분 우리의 종교의 수준은 어떻게 하면 잘 살고 잘 먹고의 เพ 수준이고 ราะฉะนั้นระดับของศาสนาคือทำยังไงเพื่อที่จะให้กินดีขึ้นอยู่ดีขึ้น 우리 기독교의 복음의 수준은 생명을 갖고 얘기하는 แต่ระดับขอ 거라니까요. งข่าวประเสริฐคือการพูดถึงชีวิตครับ 그러니까 여러분들은 최소한 내가 말씀을 들을 때마다 새로운 생명으로 거듭나는 เพ 거고 ราะฉะนั้นอย่างน้อยเวลาที่เราฟังพระวจนะใหม่ๆ เราจะกลับมามีชีวิตใหม่ ต้อง 거듭나야지요. บังเกิดใหม่ครับ 우리가 어저께까지도 죄를 지은 것도 있을 거 แน่นอน 아니에요. ว่ามันจะมีบาปที่เราทำจนถึงเมื่อวานนี้ 그럼 그 죄에서 새롭게 แน่นอนว่า 해방돼야지요. ต้องหลุดพ้นใหม่สิครับจาก 날마다 แล้วใน 새로워져야지요. ทุกๆวันเราต้องเป็นสิ่งใหม่สิครับ 그래서 우리가 생명이 새롭게 나오고 และเรากลับมามีชีวิตใหม่ 우리가 다른 생명을 우리는 도와주는 게 아니라 살려주는 และเรา 거지요. ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือชีวิตอื่น แต่เรากอบกู้ชีวิตเขา 그래서 저와 여러분들은 엄청난 เพ 사실이에요. ราะฉะนั้นนี่คือความจริงที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ 그래서 이 모든 것이 약속으로 이루어졌다는 사실이 여러분들 믿어줘야 ขอให้เรา 돼요. เชื่อได้จริงๆครับว่าความจริงเหล่านี้ทั้งหมดล้วนอยู่ในคำสัญญา 그래서 그 약속을 정리해서 말씀드리면 아담은 선악과예요. งั้นถ้าเราเรียบเรียงเรื่องนี้นะครับอาดัมคือผลรู้ดีรู้ชั่ว 그 이후에 노아는 뭐죠? แล้วเหตุการณ์ของโนอาห์อะไรครับ 노아는 뭐예요? โนอาห์คืออะไรครับ 무지개 언약이에요. สายรุ้งพันธสัญญาสายรุ้ง 아브라함은 อับราฮัมเลยครับ 아브라함은 할례예요, 할례. สุนัน 모세는 โมเสสนะครับ 모세는 율법 돌판이에요. คือธรรมบัญญัติ 다윗은 ดาวิดนะครับ 다윗은 성전 왕국이에요. คือพระวิหาร 그럼 구약은 전부 약속으로 돼 있는 พระ 거예요. วีเดิมทั้งหมดล้วนอยู่ในคำสัญญา 근데 이 약속이 이루어졌어요? แล้วสัญญานี้สำเร็จไหมครับ 이 약속이 실패했다니까요. ไม่นะครับ 그러니까 약속의 실체가 되시는 그리스도가 นั่นจะเป็นเหตุผลที่พระคริสต์ผู้ทรงเป็นสัญญา 왜 오셨지가 아니라 오셔야 되는 ไม่ใช่ว่า 거예요. มาทำไมแต่พระองค์ต้องเสด็จมา 왜 이 약속의 성취를 ทำ 위해서. ไมเพื่อให้สัญญาเหล่านี้สำเร็จ 그래서 그 그리스도를 믿어서 우리가 하나님의 자녀가 됐고 하나님을 아버지라고 부르는 แล้ว 거예요. โดยผ่านการที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า และเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาของเรา 여러분 하나님이 우리를 자녀 삼고 하나님이 우리의 아버지가 되기 위해서 하나님이라고 뭐 도깨비처럼 뚝딱거려서 우리를 자녀 삼아주고 아버지가 된 게 นั่น 아니라니까요. ครับพระเจ้าไม่ใช่เพื่อที่พระเจ้าจะให้เราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้เสกมนต์ให้เรากลายเป็นลูกเลยนะครับ 처음부터 이런 과정을 แต่ตั้งแต่ 거쳐서 แรกผ่านกระบวนการเหล่านี้ 그리스도가 และ 오시기까지 จนกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา 수많은 사연과 사연을 담아가지고 มันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย 우리에게 찾아오신 แล้ว 거예요. มาหาเรา 신약의 그 12제자들의 그 순교를 โดย 통해서 ผ่านการมรณะสักขีของอัครสาวกทั้ง 12 คน 그러니까 교회가 นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คริสตจักร 부분적으로는 하나님의 나라보다도 큰 엄청난 장소요. 중요한 บาง 곳이라니까요. ส่วนของคริสตจักรจึงใหญ่ยิ่งกว่าอาณาจักรของพระเจ้าและสำคัญกว่า 그 교회에 여러분들이 และเราอยู่ในคริสตจักร 하나님이 뽑은 일꾼이라면 และเป็นคนงานที่พระเจ้าทรงเลือกเราไว้ 얼마나 소중한 거예요. แสดงว่าเรามีค่าขนาดนั้น 그걸 믿는 거죠, เรา 그거를. เชื่อเรื่องนี้ 그래서 우리가 우리 자신을 바라보면 아무 내세울 게 เพราะ 없는데 ฉะนั้นถ้าเรามองดูตัวเรา เราจะไม่มีอะไรจะอวดเลยแม้แต่อย่างเดียว 제자들과 비교해 보면 แต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับสาวกดูครับ
정말 하나님의 은혜 아니군 할 얘기가 없는 เอา 거지요. เข้าจริงๆถ้าไม่ใช่พระคุณของพระเจ้า เราก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้วครับ 그래서 여러분 우리가 누구냐? 그리스도와 하나 된 เพราะ 자라니까요. ฉะนั้นเราเป็นใครเราเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ 우리가 하나 됐으면 เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 우리가 힘 빠지면은 그 하나도 힘이 빠지는데 และถ้าหมดแรงคนที่เป็นหนึ่งด้วยก็จะหมดแรงด้วย 우리가 하나 된 게 아니라 แต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นหนึ่งด้วยตัวเราเอง 하나님이 일방적으로 우리를 잡아주신 แต่พระ 거라니까요. เจ้าเลือกโดยตัวพระองค์เอง 그러니까 그건 사단도 끄집어내지 못하는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าพอพระเจ้าจับไว้ซาตานก็เอาออกไม่ได้ 그러니까 내가 얼마나 소중하고 내가 속한 교회가 얼마나 소중한지 여러분들이 진짜 믿으셔야 เพราะฉะนั้น 돼요. เราเชื่อจริงๆว่าเรามีค่าแค่ไหน และคริสตจักรที่เราอยู่นั้นมีคุณค่าแค่ไหน 그 믿음으로 และโดยผ่านความเชื่อนี้ 구약에서 실패된 이 언약을 성취시키는 일에 쓰임 받는 귀한 여러분들 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพร 축복합니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะเป็นผู้ที่ทำให้พันธสัญญาของพระเจ้าสำเร็จ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리의 형편을 아시고 우리의 상황을 아시는 하나님께서 พระเจ้าผู้ทรงรู้ถึงสภาพการสภาพแวดล้อมของเราทุกคน 그리스도를 보내주사 ทรงประทานพระคิดมาให้แก่เรา 우리를 제자들의 바늘에 올려주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงยกเราอยู่ในระดับเดียวกับสาวก 우리의 부족함을 인정하고 เราขอยอมรับในความขัดสนของเรา 그 부족함 속에 있는 것이 아니라 แล้วไม่อยู่ในความขัดสนนั้นอีกต่อไป 그리스도의 능력을 통하여 แต่ว่าโดยผ่านฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์ 하나님께 영광을 드리는 자로 살아가는데 부족함이 없게 하여 ขอให้เรา 주옵소서. ดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 이미 우리에게 주신 이 말씀이 ขอให้พระวจนะที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เราแล้ว 우리에게 능력이 되는 은혜를 허락하여 จงเป็นฤทธานุ 주옵소서. ภาพแก่เราขอพระคุณของพระองค์ด้วย 감사를 드리며 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ขอและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.